ตกแห้งแท้น้ำกระบอกแห้งสภาพสภาพไปบ่ได้แล้วแห้งเกินอีไส้ก็บ่มีปะนี่ตายแท้เข้าทำงานแท้ตายแท้ ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับและที่สำคัญครับอย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดทุกข่าวสำคัญกับสำนักข่าว One News เชื่อมั่นในข่าวมั่นใจ One News ครับ